ร้อม อ๋อ พอไหม รายการนิ่มชื่ออะไรนะ ชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิด ความฝัน แล้วก็ความจริง ประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหม ชอบนะ โอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางที่ Journey กันนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ Journey หรือว่าจะมาทางเสียงก็ทางช่อง Spotify แล้ว Podbean ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ต้อนรับการเดินทางของชีวิตเรานะคะกับการเริ่มต้นปีใหม่ แต่ที่นิ่มหายไปเนี่ยก็ต้องขอสารภาพว่านะคะเกิดอาการเจ็บคอแล้วก็ไม่ได้เป็นโควิดแต่ว่าสามารถกักตัวออกมาก่อนแล้วก็พักผ่อนแต่ว่าทริปที่นิ่มได้ไปและนิ่มอยากจะแชร์ก็คือนิ่มชอบนิ่มแชร์เนี่ยนะคะคือตั้งใจเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ล้มเลิกก็คือการออกเรือเดินทางไปตามทะเลของอันดามันแล้วก็ค้างบนเรืออย่างที่ต้องการรวมถึงว่านะคะเพื่อนๆที่นิ่มเดินทางเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันเนี่ยทุกคนก็รับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยกันด้วยการมีการเทส ATK ก่อนว่าผลเป็นลบหรือว่า negative หรือเปล่านะคะแต่เบื้องหลังก็คือว่ามีเพื่อนบางคนที่เตรียมตัวจะลงเรือด้วยกันแต่ว่าเป็นโควิดทุกคนก็เลยลงมติว่าคนที่เป็นเนี่ยถึงแม้ว่าจะหายทันเราก็ขอไม่เอาตัวเข้าไปอยู่ในความเสี่ยงเพราะฉะนั้นนะคะนิ่มชอบนิ่มแชร์ทิปของการเริ่มต้นปีใหม่นิ่มพาทุกคนล่องเรือไปกับเรือยอชต์คาตามารันที่เราสามารถค้างบนเรือได้มันอาจจะเหมือนกับว่าโอ้โหหรูหราหมาเห่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเผื่อว่าเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายไปมาแล้วนะคะนิ่มอยากจะแนะนำว่ามันเป็นการสร้างการเดินทางกระบวนการใหม่หรือว่ามิติใหม่ที่เราจะสามารถเลือกผู้เดินทางได้ลดความเสี่ยงแชร์ค่าใช้จ่ายกันแล้วเนี่ยมันตกลงมาเหมือนกับการที่เราไปพักตามโรงแรมที่สบายๆแต่การเดินทางคราวนี้นิ่มขึ้นเรือยอชต์คาตามารันไปค้างบนเรือกับเพื่อนที่เราอยากจะอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องแล้วมันเป็นประสบการณ์แบบ once in a lifetime คือครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีประสบการณ์แบบนี้เลยค่ะเรือที่เลือกเดินทางไปเนี่ยนะคะเป็นเรือที่นิ่มสามารถพูดคุยกับกัปตันแล้วเขาก็สามารถชี้เส้นทางได้ว่าเราควรจะไปจุดไหนนะคะตกลงกันล่วงหน้าปลายทางของเราคือที่หมู่เกาะ PP ค่ะตั้งแต่วินาทีที่เราขึ้นเรือเนี่ยนิ่มมีความรู้สึกว่าเราได้ออกเดินทางแล้วถึงแม้ว่าปลายทางมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่มันคือระยะทางในการเดินทางหรือว่าความตื่นเต้นของเราที่เราได้เข้าสู่รีสอร์ทของเราหรือว่าบ้านใหม่ที่เราจะต้องลอยไปในทะเลแล้วมันเป็นความฝันของคนบางคนที่ชอบทะเลอย่างคนนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าอยากจะอยู่ในเรือแล้วก็ล่องไปเรื่อยๆอยากจะเห็นดาวบนฟ้าอยากจะจอดว่ายน้ำในจุดที่มันสวยงามแล้วก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาแต่งตัวเพื่อจะออกเดินทางไปกินข้าวกินปลาที่ไหนเพราะว่าการขึ้นเรือคาตามารันยอชต์ที่ค้างคืนเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์อยู่ในตัวแล้วค่ะตรงนั้นพีถึงแล้วมีหลายเส้นทางนะคะที่เราจะเดินทางไปได้แต่ว่าพวกเราเลือกที่จะเดินทางมาที่หมู่เกาะพีนั่นก็เป็นเพราะว่าพีไม่ได้รับการเยือนหรือว่าธรรมชาติได้พักผ่อนอย่างเต็มที่มาเป็นระยะเวลา3 ปีนะคะโดยเฉพาะที่อ่าวมาหยามันแปลกดีนะคะพวกเราก็นั่งคุยกันบนเรือว่าดีคาปริโอจากหนังเรื่อง The Beach เนี่ยทำให้อ่าวมาหยาโด่งดังแล้วก็กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนอยากจะมาเที่ยวมาชมขณะเดียวกันตัวเขาเองเคยมีส่วนโดยที่ไม่รู้ตัวว่าทำให้อ่าวดังจนมันกลายเป็น mass tourism ก็คือเป็นการท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะจนเกินไปจนกระทั่งธรรมชาติร้องโอดโอยนะคะแต่ขณะเดียวกันตัวเขาเองก็เป็นคนที่ทำงานหรือว่าเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็โลกร้อน
ตลกดีนะคะ ใครจะรู้ว่าการที่เราทำอะไรไปมันจะส่งผลกระทบอะไรแต่นิ่มคิดว่าการที่ดิคาปริโอออกมาเป็นกระบอกเสียงในการทำให้คนรณรงค์ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ใช่การไถ่บาปนะคะมันเป็นเพียงสถานการณ์ที่นิ่มหยิบมาให้มันชนกันเท่านั้นเองสิ่งที่รู้สึกว่าชอบที่สุดในการเดินทางค่ะคือความสะดวกสบายที่เรียบง่ายไม่ใช่ว่าห้องที่เรานอนเนี่ยแต่งยังไงนะคะแต่มันเป็นเพราะว่าการที่เราได้อยู่ด้วยกันกับเพื่อนที่เราอยากใช้เวลาด้วยแล้วก็การที่เราได้เคลื่อนที่เข้าไปสู่ธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะเข้าหาในมุมมองแบบนี้ได้ง่ายมันคือความหรูหราในการเข้าถึงมากกว่าค่ะจะบอกให้ไม่เคยรู้สึกว่ามหัศจรรย์กับขุนเขาอันยิ่งใหญ่ของอ่าวมาหยาเบแล้วก็เกาะพีพีขนาดนี้เลยอ่ะเราเดินทางเข้ามาจากอีกมุมหนึ่งแล้วมันทำให้เราได้เห็นความมาเจสติกหรือว่าความอลังการยิ่งใหญ่ตั้งแต่พื้นน้ำไปถึงหาดทรายแล้วจนกระทั่งไปถึงยอดเขาใครจะบอกว่าตรงนี้คือสวรรค์นี่ว่าเขาพูดไม่ผิดนะคะสวยมากพอเราเห็นหมู่เกาะพีพีอยู่ข้างหน้าใกล้ๆนะคะนิ่มรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยเหมือนกับพร้อมใจกันที่จะยกมือขึ้นมาไหว้แล้วก็สายตาแล้วก็คำอุทานเนี่ยมันออกมาถึงความชื่นชมถึงความเคารพที่เราสามารถเดินทางเข้าถึงหมู่เกาะพีพีได้ในคราวนี้มันเหมือนกับเราได้เจอในความขลังในความอลังการมากกว่าจะไปตื่นเต้นกับการที่เราจะได้ถ่ายรูปตัวเองกับสิ่งนั้นแต่มันสะกดให้เราตรึงสายตาอยู่ที่ขอบฟ้าแล้วก็ค่อยๆไล่มองสายตาไปตามขอบหินนะคะขอบภูเขาขอบผาหรือว่าค่อยๆทำให้เราไล่สายตาไปตามขอบผาที่อยู่ติดกับน้ำเห็นน้ำสีเขียวกระทบกันไปกระทบกันมาเห็นปลาที่ว่ายอยู่ข้างล่างถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นปลาอะไรที่มันใหญ่โตหรือว่าทำให้เราอู้หูโอ้โหนะคะแต่แค่ความนิ่งในความเป็นจริงของการได้เข้าใกล้ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เท่านี้นิ่มก็รู้สึกว่ามันคุ้มกับการเดินทางณจุดนี้นี่จะเป็นบ้านสำหรับคืนนี้คืนนั้นค่ะพวกเรานอนกันบนเรือนะคะมันเป็นแบบความลักชัวรี่ที่นี่มีความสุขมากเลยอะค่ะเพราะว่าบนเขาเรียกว่าอะไรนะคะด้านหน้าของเรือที่เราเป็นโซฟาสำหรับนั่งได้นอนได้เนี่ยมันเป็นที่ที่ทำให้เราได้ดูดาวเต็มฟ้าได้แบบคือฟ้ามืดนี่มันรักษาจิตใจเราจริงๆนะคะแล้วก็มีแต่แสงดาวเล็กๆแล้วอยู่มาเราก็ตื่นขึ้นมา แล้วเรือก็ล่องมาที่หน้าอ่าวมาหยามันทำให้เราได้เห็นหรือว่าเราได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอ่าวมาหยาในระยะทางที่เราไม่เข้าไปใกล้ความสวยงามของเขาจนทำลายความสงบค่ะแต่ความสงบในช่วงเช้านะคะที่เราได้ฟังเสียงนกได้ฟังเสียงคลื่นหรือว่าได้อาบกับลมทะเลหรือว่าแสงตอนเช้าเนี่ยมันสั้นเพราะว่าในช่วงสายๆเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางกันมาละไม่ว่าจะเป็นเรือหางยาวไม่ว่าจะสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือใหญ่ๆแบบเรานะคะไม่ว่าใครก็ตามค่ะจะเดินทางไปอ่าวมาหยาเบแบบไหนถ้าจะได้รับความสุขมีความสุขเท่ากันหรือว่าจะได้รับความทุกข์ระทมก็มีความทุกข์ระทมเท่ากันทำไมคะนี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าเรานั่งเรือเข้าไปด้านหลังของอ่าวแล้วมันก็เกิดมลภาวะทางเสียงทันทีเลยเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่แหละที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้มีเสียงของเรือหางยาวเรือสปีดโบ๊ทเสียงมันกึกก้องพสุธามากค่ะความที่ตื่นขึ้นมาในความเงียบในการฉโลมแสงแดดมันหายไปเลยค่ะมันเป็นความเร่งรัดเหมือนเราจะไปสู่การแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ปิดหัวนะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกของการเดินทางมาถึงเนี่ยเป็นไปอย่าง
เขาเรียกว่าอย่างที่เราตั้งใจก็คือว่าอยากจะเห็นความสงบความพิสุทธิ์ของอ่าวแล้วความรู้สึกของการที่เคยมาที่นี่เมื่อประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้วก็ค่อยๆชัดขึ้นมาค่ะว่านิ่มเดินไปตามหาดในความเงียบนะคะแล้วก็ภาพแรกที่เห็นภาพเป็นทรายสีขาวผ่านเตยปาหนานที่ขึ้นกันเป็นดงแล้วสีเขียวของน้ำทะเลกับสีน้ำเงินของน้ำทะเลหน้าหาดก็กระเด้งขึ้นมาทำให้ตาลมันกระโดดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยคือความสวยขนาดนั้นนะคะมันดึงจิตวิญญาณของเราให้ขึ้นไปสู่จุดที่เรียกว่าไฮอะหรือว่าแบบว่าหลุดออกไปอะยานหลุดออกจากร่างมันสวยขนาดนั้นแต่พอณวันนี้ค่ะพอมองผ่านเตยปาหนันแล้วปุ๊บไปถึงหาดก็จะเจอเป็นฝูงนักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันไม่ใช่ว่าดีกว่าใครเลยเต็มไปหมดเลยค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวให้ไม่ให้ขึ้นหาดเกินชั่วโมงละ400 คนหรือว่าวันหนึ่งไม่ให้เกิน 4,000 คนหรืออะไรก็ว่าไปนะคะขณะที่นิ่มเดินดูความสวยของหาดนี่มันเกือบจะไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันมีร่างของเราร่างของมนุษย์เนี่ยบดบังไปหมดเลยแล้วก็เทียบกลับไปว่าขณะที่เรามองจากด้านนอกมองเข้ามาที่หาดเนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกันยังไงมันต่างค่ะเพราะว่าธรรมชาติที่ไม่มีมนุษย์อยู่เลยสำหรับนิ่มนะคะในจุดที่เรามองจากด้านนอกเข้ามามันได้ความรู้สึกของความขลังมันได้ความรู้สึกของการอยู่ร่วมกันมันได้ความรู้สึกของความเคารพค่ะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าถึงหรือเข้าไปในสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแตะต้องหรือไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นชั้นคนเดียวเท่านั้นที่ได้ครอบครองเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วเหมือนกับเขาไกลลาดเนี่ยนะคะไม่มีคนปีนขึ้นไปบนนั้นค่ะเพราะว่าธรรมชาติที่เขาเคารพคือธรรมชาติที่เขาเคารพไม่ใช่มีเอาไว้ให้พิชิตไงคะคือเดินเลียบหาดไปก็ได้ยินเสียงเป่านกหวีดไปจากเจ้าหน้าที่ที่จะคอยกันไม่ให้คนเนี่ยลงไปในน้ำเพราะว่าสิ่งที่เรานำมาด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากครีมกันแดดนั้นเนี่ยนะคะมันก็สามารถที่จะสร้างมลภาวะให้กับสัตว์น้ำชีวิตเล็กชนิดชีวิตน้อยได้แล้วเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นการสัมผัสกับน้ำทะเลเพียงแค่เล็กน้อยแต่เราก็มีส่วนที่ทำให้อายุของธรรมชาติที่มีอยู่ตรงนั้นสั้นลงเอามาหยา2 วันแรกของการเปิดเกาะใหม่ในรอบหลายปีค่ะจำความรู้สึกได้นะคะตอนที่ประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้วค่ะก่อนที่หนังเรื่อง The Beach จะมีการถ่ายทำที่อ่าวมาหยานะคะตอนนั้นนิ่มพายเรือคายักไปกับเพื่อนแล้วก็เข้าไปที่หาดแต่ว่าตอนนั้นเขามีการสร้างค่ะสร้างเป็นศาลาหรือว่าสร้างเป็นบ้านของตัวละครต่างๆที่อยู่ในหนังแต่เราก็ได้สัมผัสกับความสวยงามของอ่าวมาหยาแล้วก็ทำให้รู้สึกถึงความเปราะบางของธรรมชาติคือตั้งแต่20 กว่าปีนั้นเนี่ยมันรู้สึกว่าโหทำไมมันสวยแบบนี้แล้วสวยแบบนี้จะรักษาให้มันสวยขนาดนี้ได้นานแค่ไหนนิ่มคิดถึงอ่าวมาหยาว่าเป็นผู้หญิงสวยหรือว่าดอกไม้สวยนะคะที่มักจะต้องถูกหยิบถูกเด็ดถูกตอดก่อนจากไม่ว่าอะไรก็ตามแล้วมันทำให้นิ่มรู้สึกว่าอ่าวมาหยาเป็นเหยื่อของมนุษย์เป็นเหยื่อของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยความสวยของตัวเองนี่แหละค่ะสิ่งมีชีวิตที่มีคนต้องการหรือว่าชื่นชมเยอะมากเกินไปวันหนึ่งมันก็กลายเป็นมิวเซียมคือให้คนเพียงแค่มาวิสิตให้คนมาเยี่ยมชมเล็กน้อยโดยที่เราถอยตัวห่างออกมาแล้วมันก็จะอยู่ต่อไปได้นานๆบาลานซ์เนาะค
คือในสิ่งที่เป็นความสวยอะค่ะนี่ไม่ต้องบรรยายหรอกเพราะว่าทุกคนก็เห็นเหมือนกันว่าน้ำทะเลสวยหาดทรายสวยหน้าผาเวิ้งผาทุกคนจะใช้ความรู้สึกสัมผัสกันได้แต่สิ่งที่นิ่มต้องบรรยายหรือว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ก็คือเป็นเขาเรียกว่าความคิดที่มันตกค้างหลังจากที่เราเดินทางแล้วและเราเดินทางเยอะเราจำเป็นที่จะต้องมีการตกตะกอนของความคิดระหว่างการเดินทางเป็นการเดินทางที่เราไปแชร์ไม่ใช่ไปเทคคือไม่ใช่ไปถ่ายรูปไม่ใช่ไปกินไม่ใช่ไปทิ้งของแต่ว่าเราเอาสิ่งที่มีความสุขตรงนั้นเนี่ยกลับมาแชร์กับคนอื่นที่ไม่ได้เห็นได้บ้างอย่างไรคือไม่ต้องเชื่อนะคะแต่นิ่มคิดว่าการเดินทางถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเดินทางด้วยความรับผิดชอบแล้วความคิดของนิ่มที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยกับการเดินทางเนี่ยมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวจริงๆว่าในบางครั้งสิ่งที่มันสวยงามจนพิสุทธิ์ขนาดนั้นน่ะแทนที่เราจะทำตัวกล้าพยองเข้าไปพิชิตบางครั้งทำตัวให้เล็กลงแล้วก็เพิ่มศรัทธาแล้วก็ความเคารพในสถานที่บางอย่างบ้างก็ดีเพราะว่าเรายังจะต้องอยู่ไปอีกนานจริงไหมคะ แหมอุตส่าห์พาไปเที่ยวอ่าวมาหยาแต่ก็อดที่จะใส่ตะกอนอะไรบางอย่างให้แต่ละคนคิดกลับไปไม่ได้นะคะคราวหน้าค่ะการเดินทางที่ภูเก็ตที่ Journey นะคะนิ่มจะพาไปเกาะอื่นๆอีกแต่ว่ามันเป็นเกาะที่เราสามารถทั้งมีความสุขและทั้งเรียนรู้ได้เป็นเกาะรอบๆภูเก็ตนี่แหละค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนเป็นอารมณ์อะไรนะคะติดตามได้ด้วยการกดกระดิ่งตรงนี้แล้วก็กด subscribe หรือว่า subscribe ให้นิ่มด้วยที่ Journey ค่ะคราวหน้าพบกันนะคะวันนี้ขออวยพรให้ทุกคนได้เริ่มต้นปีใหม่อย่างมีความสุขได้ทำอะไรอย่างที่ได้ทำเดินทางก็ปลอดภัยไม่ติดโควิดสวัสดีค่ะพร้อม พร้อมไหม รายการนิ่มชื่ออะไรนะ ชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิดความฝันแล้วก็ความจริงประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหม ชอบนะ โอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้ย